1-1บนหลังคาครับก็มาดิครับโคตรไวเลยวะก็มาเอาสินี่แน่นี่แน่นี่แน่ต่อยเสาไป1ทีโคบอกโอ้โหหงายท้องไปเลยครับผมโอ้โหแล้วน้องโฮปก็ตกตายครับเคไอโฮปไอ